กหน้านี่แม่หลอดเชือกไปนี่เจ้าอายุยามดับยังมองไม่ออกครับแม่วายุลูกนี้ก่อนกับบัวเพชรสอบัวบานตัดศอกซ้ายแม่มีเรื่องไปทางที่เขาซ้ายที่เขาขวา